สวัสดีครับ What is this นี่คืออะไรในวันนี้ ซึ่งยังคงอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจประจำปี ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาศาลเจ้าโรงเจกันสักหน่อย ที่นี่มีเทพเจ้าให้เราสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่มากมาย บางท่านก็มาเดี่ยว อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิม บางท่านก็มากันเป็นทีม อย่างเช่นท้าวจตุโลกบาล และในจำนวนนี้ก็มีเทพเจ้าอยู่คณะหนึ่งที่มีกันอยู่ 9 องค์ เป็นผู้ชายทั้งหมด พวกท่านจะได้รับการสักการะบูชาเป็นพิเศษเฉพาะในช่วงเทศกาลกินเจตลอดทั้ง 9 วันนี้ คือตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 จนถึงวันที่ 9 เดือน 9 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน โดยมีพิธีอัญเชิญพวกท่านลงมาจากสวรรค์ก่อนจะเริ่มการกินเจ 1 วัน และมีการจุดตะเกียงน้ำมัน 9 ดวง อัญเชิญขึ้นสู่เสาโกเต้งที่เป็นเสาไม้ไผ่และมีราวไม้ไผ่ผูกเอาไว้ในแนวนอนเพื่อแขวนตะเกียงตั้งเอาไว้ด้านหลังของแท่นบูชาฟ้าดินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเทพเจ้าทั้ง 9 องค์นี้เอาไว้ตลอดทั้ง 9 วันจากนั้นก็จะมีพิธีส่งพวกท่านกลับสู่สวรรค์หลังจากจบเทศกาลกินเจ 1 วันทีนี้เพื่อนๆพอจะทราบเรื่องราวและประวัติที่มาของพวกท่านกันบ้างหรือเปล่าถ้าทราบก็ช่วยคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าพวกท่านมีชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของพวกท่านก็คือกิ่วอ้วงหุกโจ้หรือเกาอ่วงหุกโจ้ตามภาษาจีนแต้จิ๋วซึ่งแปลว่าราชาพระพุทธผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 9ส่วนภาษาจีนฮกเกี้ยนเรียกพวกท่านว่ากิ้วอ๋องไต่เต้และภาษาจีนกลางเรียกพวกท่านว่าจิวหวงตาตี้ซึ่งแปลว่ากษัตริย์หรือเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 9ตามความเชื่อของพุทธศาสนานิกายมหายานลัทธิเต๋าและลัทธิขงจื้ออันนี้ผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับถ้าผมจะออกเสียงผิดเพี้ยนไปจากที่เจ้าของภาษาเขาพูดกันพวกท่านเป็นเทพเจ้าประจำดวงดาวต่างๆ 9 ดวงได้แก่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูและพระเกตซึ่งในทางโหราศาสตร์ของจีนนั้นเชื่อว่าการโคจรของดวงดาวเหล่านี้เป็นต้นกำเนิดของจักรราศีต่างๆนอกจากนั้นพวกท่านยังเป็นผู้ควบคุมดูแลธาตุทั้ง 5ได้แก่ไม้ไฟดินทองและน้ำซึ่งมีผลต่อชีวิตของคนเราและความเป็นไปของโลกเราด้วยจึงต้องมีการอัญเชิญพวกท่านลงมาสักการะบูชาในช่วงเทศกาลกินเจนี้และมีการบำเพ็ญศีลงดเว้นอาหารคาวไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อถวายเป็นกุศลกรรมและขอบคุณพวกท่านที่ได้ดูแลโลกมนุษย์ตลอดปีที่ผ่านมาซึ่งพวกท่านก็จะประทานพรให้แก่มนุษย์ผู้ทำกรรมดีและลงโทษผู้ทำความชั่วทั้งนี้พวกท่านจะเสด็จลงมาในเครื่องทรงแบบกษัตริย์บางครั้งเราจึงเรียกพวกท่านว่านพพระราชาด้วยแต่พวกท่านเป็นใครมาจากไหนมีที่มาที่ไปอย่างไรถึงได้กลายมาเป็นเทพเจ้าประจำดวงดาวได้อันนี้ก็มีตำนานที่เล่ากันมาแตกต่างกันไปนะครับซึ่งผมจะขอหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสัก3ตำนานเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็วิวัฒนาการกันไปตามกาลเวลาล่ะนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตำนานแรกเป็นความเชื่อตามลัทธิเต๋าที่ผูกติดกับธรรมชาติและตำนานของเทพเจ้ามาตั้งแต่สมัยโบราณกล่าวว่าพวกท่านทั้ง 9 องค์นั้นเป็นโอรสของพระแม่มารีจีหรืออ่วงบ้อหรือเต้าบ้อผู้สร้างจักรวาลและธาตุทั้ง 5รวมถึงความสมดุลระหว่างยินและหยางซึ่งพระแม่มารีจีนี้ก็มีหลายปางแต่ปางที่นิยมกันมากที่สุดก็คือปางปาฏิหาริย์มีลักษณะเป็นหญิงสาวผมดำนั่งขัดสมาธิอยู่บนดอกบัวมีหมูป่า7 ตัวลากยานพาหนะส่งเครื่องออกศึกแบบจัดเต็มมีหลายหัตถ์หลายกรถืออาวุธถือดวงดาวและสารพัดสิ่งอย่างเอาไว้ครบอยู่ในทุกหัตถ์ทุกกรต่อมาเมื่อพุทธศาสนาได้เข้ามามีอิทธิพลในประเทศจีนพระแม่มารีจีก็ได้รับการยกย่องให้เป็นพระมหาโพธิสัตว์และบ่อยครั้งที่เราจะได้เห็นรูปเคารพของท่านประดิษฐานอยู่ด้านหลังของเกาอ่วงหุกโจ้ด้วยส่วนตำนานที่2นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่พุทธศาสนาได้เข้ามามีอิทธิพลในประเทศจีนแล้วดังกล่าวไว้ในพระสูตรปักเต้าเกงหรือปักเต้าโกของนิกายมหายานแบบจีนว่าพวกท่านเป็นร่างอวตารของพระพุทธเจ้าในอดีต7 พระองค์และพระโพธิสัตว์อีก2 องค์ที่ได้เสด็จมาโปรดสัตว์ในโลกมนุษย์ปีละ1 ครั้งในช่วงเทศกาลกินเจ
และตำนานที่ 3 เป็นความเชื่อตามลัทธิขงจื้อที่เน้นเรื่องบรรพบุรุษและความกตัญญูโดยมีการยกย่องบูรพกษัตริย์ที่สร้างคุณงามความดีอันใหญ่หลวงมีความยุติธรรมและเมตตาธรรมอุทิศตนเพื่อความสุขความเจริญของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์เช่นออกทัพจับศึกเพื่อปกป้องบ้านเมืองและประชาชนสอนให้ผู้คนรู้จักการดำรงชีพการสาธารณสุขสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเช่นตัวอักษรเครื่องดนตรียานพาหนะปฏิทินมาตราช่างตวงวัดระบอบการปกครองกฎหมายและธรรมเนียมประเพณีต่างๆจนได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญจากราษฎรส่งผลให้ดวงวิญญาณของพวกท่านได้มาจุติเป็นเทพเจ้าประจำดวงดาวต่างๆเพื่อทำหน้าที่คุ้มครองบ้านเมืองและประชาชนให้ร่มเย็นเป็นสุขสืบไปซึ่งถ้านับตามตำนานแล้วก็สามารถนับรวมได้ทั้งหมด9องค์นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้จักเทพเจ้าในเทศกาลกินเจของชาวจีนกันมากขึ้นนะครับหากเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลในคลิปนี้ผิดเพี้ยนไปหรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับแต่หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ